ตะเกียงเจ้าพายุครับ2ตัวนะครับกระเช้าใหญ่ตาอูดกับ214ครับ214ตากวางนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นตาอูดคาเมลแบรนด์ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับหรือจะรื้อออกทำระบบใหม่ครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ